ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่16เดือน7นะครับ66นะครับวันนี้พายุเข้าแล้วครับวันนี้นะครับน่าจะเป็นอิทธิพลจากพายุนะครับนี่เป็นกลุ่มเมฆความกดอากาศต่ำนะครับวันนี้นะครับพายุไม่เข้าไทยนะครับ แต่ว่าก็ส่งผลให้ประเทศไทยฝนตกนะครับนี่นะครับตกมา3ชั่วโมงแล้วนะครับตกแบบนี้นะครับตกหยุดนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ